มีลุ้นนะครับมีลุ้นนะดูนี่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันเดี๋ยวตัวแล้วนะเดี๋ยวให้ปีได้รับชมกันนี่นะครับนะนี่นะงูเห่านะโอเค
แต้มที่2นะของผู้การนะครับนี่ดูมันถึงกันหมดก่อนครับว่ามันจะมีคู่ไหมเพราะว่าหน้านี้มันไม่แน่นะครับก็คลิปนี้อาจจะนานหน่อยก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับน่าจะออกตัวนี้แล้วนะครับน่าจะอยู่ตัวเดียวนะครับก็ทุ่งฟางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเดินโดยรอบแน่นะครับแผงนี้ก็2แต้มแล้วนะ FC ชาวนานะครับจับออกให้2แต้มแล้วนะครับวันนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ